คือทางที่จะไปน้ำตกนะครับมีน้ำแล้วนะครับมาคราวก่อนไม่มีน้ำเราจะเดินไปเรื่อยๆนะครับเรากำลังจะลงนะครับทางลงไปน้ำตกนะครับนี้เหลืออีกประมาณ1 กิโลนะครับจะถึงน้ำตกเห็นแล้วครับน้ำตกครับจากนี้ไปประมาณอีก900 เมตรนะครับเราจะเดินลงไปนะครับไปพร้อมกับผมเลยครับท่านผู้ชมนะครับไปก่อนแล้วเอลลี่ตอนนี้ก็เดินมาเลยครับหรืออีก500 เมตรครับก็จะถึงน้ำตกชั้นที่1แล้วต้องเดินระมัดระวังนิดนึงครับเพราะตะไคร่น้ำเยอะมากเจอแล้วครับน้ำตกชั้นแรกนะครับที่เราเห็นอยู่นี่